I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. วันนี้ก็เราก็มารีวิว Gonna see what's left of เท่าไหร่ me. นะพี่ Gonna see success in me. 160 ตัวใหม่นะครับ I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my นี่ quest, ผม I'ma อยู่กับ make พี่เซ็ก it. สีแดงนะครับผม I 160 นะค don't รับผม believe in ทุกคน destiny. เดี๋ยวให้เสียยี่ออกโชว์นะทุกคนดูขอท่าเท่ๆหนะเสีย My enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. เสียงพ่อก็ดังน้ำน้องๆดิ นุ่มดีบางมากันตั้งแต่ขึ้นรถจะลงเรือจะได้ปฏิมาแต่อีนี่ฟ้าทั้งสองกับเบือ แบกดักอายได้ใส่กระป๋องกันเนาะก็คือเก่า ขั้นอันนี้ขั้นเขาเสร็จดอกหลบดอกอันนี้มันเป็นขาด ย่าเหลี่ยมแห้งได้นี่ใช้ดีนะ มันเป็นของซุ่มแบกคัดสีรถไง นะเที่ยของโซนิกเลย ผมโบแสนเลยแบก ผมใส่ของดักอาย ยำบอก โอ้เหลี่ยมดีด้วยจักไหมจะบาดด้วยแถมผ่าพร้อม ทางกันหน้า โอเคครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียเทอร์โบเรซซิ่งอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ก็เราก็มารีวิวพี่เซ็กเท่าไหร่นะพี่ 160ครับ 160 ตัวใหม่นะผมอันนี้ใช่ตัวใหม่ไหมพี่ 2020 2020นะผมนี่อยู่กับพี่อะไรนะครับผม ใช่ไหมครับ พี่แม็กนะครับผมเยโดโคตรหล่อครับน้องๆ นี่นะผมอยู่กับพี่เซ็กสีแดงนะครับผม160นะครับผมเจ้าของรถก็พี่แม็กอายุเท่าไหร่นะครับพี่ 20ครับ 20นะครับผมก็ 21 ปีนี้ครับ สาวตึมครับน้องๆนี่เรามาดูอะไหล่รอบคันนะครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูอะไหล่รอบคันก่อนนะครับผมนี่ครับทุกคนประมาณนี้คือรถโคตรเงาครับน้องๆดูดิโหเงาตาแตกเลยนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนคือนั่งเช็ดเกือบกี่ชั่วโมงนะพี่โอ้โห3 ชั่วโมงได้ อย่างนี้เลยว่ามาตั้งแต่บ่าย3ตัวนี้ได้รีวิวประมาณกี่โมงวะทุกคนดูเวลาก่อนดูอันนี้5 โมงนะครับทุกคนประมาณนี้ดูความเงานะครับผมแบ็คต้องเข้าไหมพี่แบ็คอยู่ไหนนะเก็บแล้วเหรอ เจ็บแล้วครับ แล้วเราเข้าดูใต้เบาะนะครับทุกคนนี่เรามาดูอะไรชิ้นแรกดูกว่าครับคนนี่ให้พี่แม็กพารีวิวอันนี้ก็จะเป็นอันนี้จานนิชชินใช่ไหมโอเคครับทุกคนก่อนที่ไปรับชมคลิปผมมีช่องทางหาเงินที่รวดเร็วทันใจนะครับทุกคนคือแอดแจ็คพอต800นะผมมีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะผมเช่นเกมนักมวยนะทุกคนภาพสวยงามนะผมจะเปิดภาพไปดูทุกคนว่าสวยงามแค่ไหนจัดเต็มมาให้ยกสนามมวยไทยมาไว้เพื่อนๆที่ชอบมวยแบบซิ่งแตกแบบจัดเต็มใครไม่ลองถือว่าพลาดจริงกับเกมมวยไทยเป็นไงล่ะครับทุกคนลุ้นกันตัวโก่งกันสินั่งแทบไม่ติดนะครับทุกคนจากค่าย PG นะผมมั่นคงปลอดภัยไม่มีบิดแม้แต่บาทเดียวอย่าพลาดที่แอดแจ็คพอต800นะครับผมอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับทุกคนไปนิชชินหมุดสีม่วงนะทุกคนสีแดงแล้วครับพี่อันนี้คือน่าจะนานแล้วใช่ไหมพี่ นานแล้วครับ น่าจะนานแล้วทุกคนเพราะว่ามันเป็นสีออกม่วงๆแล้วทุกคนประมาณนี้แล้วก็จะมีขอบล้อละพี่อันนี้เป็นขอบล้อของอะไรครับผม อันนี้เปลี่ยนเป็นบันไดครับ อันนี้เป็นบันไซนะทุกคนคือพี่แกเปลี่ยนหลายครั้งมากเลยใช่ไหมพี่ ใช่ครับชนเยอะ ชนเยอะครับน้องๆเลยใครที่ว่าเป็นเพื่อนกับพี่แม็กอยู่ในเฟซก็จะเห็นอยู่นะทุกคนคือปีที่แล้วชนไปกี่ครั้งแล้วนะพี่ 3 รอบครับ โอ้โห3 รอบนะทุกคนคือกับตายทุกรอบนะทุกคน ทุกรอบครับ คืออัดแต่ท้ายรถเลยใช่ไหมพี่ อาจจะท้ายรถครับ คืออันในลองเล่าหน่อยพี่ครั้งแรกคือโดนยังไงพี่ ชนหมาครับ ชนหมาล้มนะครับผม รอบ2ใส่10 ล้อครับ 10 ล้อปอดคือใส่ท้ายนะดูแผลมีอยู่ใช่ไหมพี่หรือว่าไง มีแต่ที่ผ่าน ประมาณนี้ทุกคนครั้ง3เลยพี่ ใส่ท้ายรถกระบะครับ ใส่แล้วกระบะดูทุกคนนี่ดูบาดแผลประมาณนี้เลยดูดิอันนี้คืออันนี้ เปลี่ยน ทีแรกมีสติกเกอร์อย่างนะคนนี่เหลือแค่สติกเกอร์พี่วิวครับน้องๆดูพี่วิวโคตรเอานะทุกคนที่แรกอันนี้น่าจะเป็นท้ายเสียตรงไหนนะพี่ ตัวนี้ครับ ประมาณตรงนี้นะคนคือสติกเกอร์ขาดออกไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามีรูปอยู่นะทุกคนเดี๋ยวทิ้งรูปให้ดูนะทุกคนก็อันนี้เรามาดูที่ขอบล้อนะผมก็จะเป็นขอบ 1.2 หรือ 1.4 ครับพี่ 1.4 น่าจะเป็น 1.4 นะผมขนาดยางนะครับผม
50/85ครับ 50/85นะทุกคนดูแสงเขาสวยนะครับผมประมาณนี้คือสเต็ปโหลดหน้าแล้วครับพี่ 3 นิ้วครับ โหลดหน้า3 นิ้ว ไม่ตัดแกนลบกล่อง ดูทุกคนทรงโคตรสวยครับน้องๆดูให้ดูทรงในทางดูเฮดโดหล่อเกินประมาณนี้ไหนเราดูไงพี่ว่าโหลดเท่าไหร่หรือว่าเราแท่งนี่เอาหรือยังไงผมก็คือไม่เคยรีวิวพีเซ็กนะครับทุกคนคือคันแรกในช่องนะทุกคนถ้าดูแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่นี่ประมาณนี้3 นิ้ว3 นิ้วสอดไม่ได้นะครับผม ข้างล่างมันจะติดนี่พอดี โอ้ป้าดูทุกคนดูตำน้ำหนักพี่เขาก็คืออัดซองมาเลยนะทุกคนดูขนาดยางดิพี่เซ็กใส่ยางโคตรเล็กครับน้องๆดูคือเรารีวิวพี่เซ็กคันแรกเลยนะทุกคนดู2 นิ้วสอด2 นิ้วสอดยังแบบแน่นๆนิดนึงนะทุกคนประมาณนี้ใครอยากได้ก็โหลดเท่าไหร่นะพี่ โหลด3 นิ้วครับ 3 นิ้วนะทุกคนไม่ตัดแกนอีกนะทุกคนใครอยากได้ทรงประมาณนี้ก็โหลดลง2 นิ้วนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็พวกกระบอกโชคนี้ก็ยังเดิมๆอยู่นะทุกคนเดิมไหมพี่เดิมนะผมปั๊มเดิมโอเคครับทุกคนประมาณนี้เรามาดูชุดบนนะครับผมนี่ชุดพวกแฮนด์นะครับทุกคนอันนี้แฮนด์แต่งไหมครับพี่ แฮนด์แต่งครับ ป อัน ระ นี้ มาณนี้ ไปเปลี่ยนใหม่ตอนแรกมันเป็นทรงต่ำครับไปชนมาเขาศูนย์เขาเอานี่มาให้ อ๋อคือศูนย์เขาจัดแบบใหม่มาให้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้ คนเป็นทรงกลางหรือทรง โอ้อันนี้น่าเป็นแฮนด์ทรงกลางประมาณนี้นะทุกคนที่แรกเป็นต่ำเลยใช่ไหมพี่ ใช่ครับ นี่นะผมประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะผมเพราะว่าพี่เซ็กคือไม่เคยรีวิวนะครับทุกคนคือครั้งแรกรถคันแรกของช่องเลยนะทุกคนที่รีวิวแบบพี่เซ็กนะทุกคนนี่พวกปั๊มพวกอะไรนี่ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผมคือยังไงยังไม่เปลี่ยนแล้วพี่หรือว่าไง เน้นทรงไหมครับ เน้นทรงวิ่งรับสาวนะครับทุกคน ประมาณนี้เดิมๆนะทุกคนนี่เดี๋ยวดูชิ้วก่อนอันนี้ชิ้วเดิมหรือว่าชิ้วแต่งครับพี่ เดิมครับ อันนี้เดิมนะคนที่แรกใส่เป็นแต่งหรือว่าเดิมพี่ เดิม นะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่รอของมาส่งนะครับน้องๆประมาณนี้ พวกไฟตานี้ก็ยังเดิมๆอยู่ใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับ เดิมๆนะทุกคนนี่หล่อๆไปเลยทุกคนชุดสีนี้เดิมไหมพี่ เดิมจากศูนย์ เดิมจากศูนย์นะทุกคนแต่ว่าโอ้ แต่ไปชนมาเขาก็เปลี่ยนชุดใหม่ให้ โหโถโคตรเลี่ยมอะครับน้องๆโอ้โหดูเงาเลยครับทุกคนประมาณนี้เรามาดูชุดดูมฝั่งทางนี้ก็อันนี้เป็นดูมอะไรพี่ ดูมชิคครับ ดูมชิกนะทุกคน แต่ว่าพีเซ็กต้องใส่เป็นดูมชิกใช่ไหมพี่ใส่กันได้นะครับผม ใส่ได้ครับ ประมาณนี้นะทุกคนใครที่อยากแต่งพีเซ็กนะครับผมนี่ก็เป็นบูธนะทุกคนประมาณนี้เรามาดูอะไรทางด้านหลังนะทุกคนมาดูเฮดโดอันนี้เป็นท่ออะไรอะพี่แม็ก ไม่รู้ครับสั่งมา อันนี้ลาซาด้าใช่ไหมพี่โอ้โหดูเลยทุกคนสเต็ปไหนพี่ ลูกเดิมครับ ลูกเดิมโอ้โหลูกเดิมอีกแล้วอย่ายี่ลูกเดิมป่ะลูกเดิมอีกแล้วโอ้โหเห็นขี่มาหอบมาตั้งแต่นู่นปากทางบ้านนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนใครที่รู้ว่าท่ออะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนแต่ว่าผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะพี่นี่ประมาณนี้ ให้เสียงนี่นะครับดูครับ นะเชยี่ออกโชว์ใช่ไหมพี่ฝาบาวกระเด็นครับนี่ทุกคนก็จะเป็นท่อนะทุกคนเพิ่งจัดมาใหม่แล้วพี่นี่ทุกคน ที่ ป ห ระ น้า มาณ ที นี้ เดียวคอท่อ ดูดเลย หมด พี่ แล้วครับ โอ้โหดูดแล้วมาดูที่โชคอันนี้เป็นโชคอะไรนะพี่ ชัยโยครับ ชัยโยขนาดแล้วพี่ สูง300มิลครับ โอเคครับผมประมาณราคาเท่าไหร่พี่ตอนนั้น ตอนนั้นซื้อมา1,800 ประมาณนี้นะทุกคนอะไรนะพี่ที่ว่าอะไรนะซื้อหัวยังอะไรนะที่ว่าไปเปลี่ยนมาเพื่อมารีวิวอะครับ สีแดง นี่ทุกคนนี่เห็นแล้วนี่ทุกคนคือเปลี่ยนมารีวิวโดยเฉพาะนะทุกคนนี่ประมาณนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่หูยัง ประมาณ200กว่าบาท 200นะทุกคนนี่ใครที่อยากให้รถตัวเองทรงสวยๆแบบนี้นะทุกคนคือต้องใส่หูเยี่ยงโชคนะใช่ไหมพี่ ใช่ครับ ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ยังคือหลังยังสูงๆอยู่ใช่ไหมพี่ สูงๆครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นสูง285 โอ้ประมาณนี้ทุกคนนี่ไปดูที่ขอบล้ออันนี้ก็เหมือนกับด้านหน้าเลยใช่ไหมพี่ ใช่ นี่นะทุกคนขอบ 1.4 แต่ว่าดูยางดิโอ้โหยางเล็กเกินนี่ทุกคนดูยางโอ้โหยางเล็กเกินนึกว่าทรงเชงอะทุกคนดูขนาดรถผมว่าหนักแล้วบวกกับคนขับอีกนะทุกคนบวกคนซ้อนอีก ไปหมดเลยทุกคนนี่อันนี้เป็นดูมอะไรพี่เดิมของพี่ใช่ไหมพี่หรือว่าเปลี่ยน ซื้อมาพร้อมกันครับ โอ้คือมาหมดชุดเลยคนราคาเท่าไหร่นะพี่ลืมถาม ชุดดุม2,500 ประมาณราคา 2,500 แต่ว่าขนาดยาง 45/90 ดูดิทุกคนเห็นไหมโอ้โหไม่อยากจะคิดนะทุกคนคือสภาพรถโคตรหนักนะครับน้องๆใส่ยางรถเชงเลยทุกคนเท่ากับเวฟผมเลยพี่เท่ากับน้องส้มจีดอ่ะโคตรสุดประมาณนี้แล้วคนชุดหลังนี่เรามาดูอันนี้ป้ายทะเบียนไม่เอานะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกชุดด้านนี้นะทุกคนนี่มาดูนี่ขอบล้อด้านนี้นะทุกคนประมาณนี้
อันนี้สเต็ปแล้วพี่สเต็ปเครื่องเท่าไหร่นะครับ เครื่องเดิมครับ เครื่องเดิมวันนี้คือไม่ได้ไล่เวทไม่ได้เลยใช่ไหมครับพี่เดิมโอ้โหไม่เชื่อหรอกว่าเดิมคือเห็นหอบมาตั้งแต่ทางเข้าบ้านนะทุกคนโอ้โหโคตรโหดเรามาดูที่บ่อดีกว่าอันนี้เป็นบ่ออะไรพี่ เอกนาคอน ไม่เอกนาครได้มาราคาเท่าไหร่นะผม ซื้อมา1,250ประมาณนี้นะทุกคนนี่ทรงบางๆเลยนะทุกคนขอดูใต้บ่อหนะครับพี่นี่เรามาดูใต้บ่อดีกว่าทุกคนนี่ดูทรงดิทรงเขาจับครับน้องๆนี่แว็กนี่แว็กเข้าได้นะผมมันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมพี่ ใช่ครับ นี่ทุกคนของรถกระบะอะไรไม่รู้นะทุกคนประมาณนี้ นี่คือมีแว่นตาหมอบนะคนเดี๋ยวดูทรงก่อนทุกคนนี่ทรงเขาสวยครับน้องๆดูนี่ก็จะมีสติกเกอร์ซ้อนนะครับผมประมาณนี้โอเคครับเสร็จเลยครับพี่แล้วเราสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นกล่องเดิมหรือว่ากล่องรีพี่ กล่องเดิมตอนนี้เปลี่ยนเป็นกล่องเดิมแล้ว อ๋อที่แรกใส่รีแล้วทำไมมันหอมๆไปพี่หรือว่าไง มันอย่าง มันล้วนหรือว่าไง วันครับ ล้วนเนาะผมมารีแมปมาแทนนี่โอเคครับทุกคนสุดท้ายเราก็มาฟังเสียงท่อเลยให้พี่แม็กสตาร์ทฟังเสียงท่อเลยเดี๋ยวเสียอี้จะออกโชว์ไหมเนี่ยอันนี้คือผ่าแป๊บหรือว่าอะไรนะพี่ทำไมเสียงดัง พาเปิด ผ่าเปิดโคตรดังครับน้องๆดูดิโอ้ดังเกินขนาดเดินเบานะทุกคนเบิ้ลเลยเบาๆเบิ้ลยังไงเนี่ยเราเป็นโชว์นะผมโคตรดังโคตรดังเลยพ่อครับให้เสียอี้ขับแล้วพี่คือเดิมๆใช่ไหมพี่โอ้โหติดมือเกินนะครับน้องๆเสียอี้ลองขับไหมลองขับเบิ้งลืมถามท็อปสปีดอยู่ที่ไหนนะพี่ 100 บวกนี่นะครับ 100 บวกโอ้โห160นะครับผมอันนี้ต้องขับดูโอเพนรักเดิมอันนี้คือเป็นท่าหุ่นวะท่าหุ่นยังไงอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปโอเพนหลักเดิมนะทุกคนเดี๋ยวให้เสียยี่ลองขับได้เสียยี่ไม่ขับเสียคอดีครับเนี่ยเอาแล้วทุกคนลองออกแกลองโชว์น้องๆเบิ้งเดี๋ยวให้เสียยี่ออกโชว์นิดนึงนะครับทุกคนพอหอมปากหอมคอ ไอ้ว่าเชื่อน้ำที่เป็นโชว์เม็ดมันแตกก็แต่งอันนี้ นั่นแหละ อย่างตัดแมวเรื่องรอบมันนี่มันอยู่เพราะว่าผมจะไปสมัครอยู่ที่เรา ทุกคนเดี๋ยวให้เสียอี้ออกโชว์นะทุกคนดูขอท่าเท่ๆหน่อยเสียไปแล้วเสียงพ่อโคตรดังครับน้องๆดูดิ มาแล้วครับทุกคน แอคจัดแอคจัดนะน้องๆแอคจัดดับแล้วครับสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะฝากช่อง TikTok พี่แม็กไว้นะทุกคน TikTok อะไรนะพี่คืออย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะผมก็นี่ผมนี่ แรงมาก แม็กไงจะใครล่ะใช่ไหมพี่ ใช่ครับ แล้วก็ Facebook เหรอครับพี่ แม็กไงจะใครล่ะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนไปตรงนี้เรามันมาหยิบเข้ามาสองหน้าเฮ้ยหนุ่มในเมืองมันกันได้ขึ้นหมดจะหลงเรือ